ไปค่ะไปกันและอันนี้นะคะเป็นลูกชิ้นปลาเมนูเสริมของร้านนะคะกินคู่กับน้ำจิ้มอร่อยนะคะโหน่ากินมากเลยนะคะส่วนอันนี้นะคะเป็นเมนูขึ้นชื่อของร้านนะคะไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะคะเพราะเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเรือพารวยและนี่ก็คือก๋วยเตี๋ยวเรือน้ำตกหมูนะคะซึ่งอร่อยมากค่ะเป็นเมนูที่ใครมาเนี่ยต้องกินเลยนะคะเพราะมันอร่อยมากค่ะส่วนอันต่อไปนะคะเป็นกากหมูนะคะเป็นเมนูที่ต้องกินสั่งคู่กับก๋วยเตี๋ยวนะคะถ้าใครมาเนี่ยก็ต้องสั่งกากหมูนะคะเป็นกะคู่กันนะคะกินกับก๋วยเตี๋ยวเนี่ยจะเข้ากันมากๆเลยนะคะส่วนอันต่อไปค่ะขาดไม่ได้ก็คือเกี๊ยวทอดค่ะเกี๊ยวทอดกรอบอร่อยนะคะสีเหลืองน่าทานมากเลยค่ะแล้วก็กินคู่กับน้ำจิ้มนะคะอร่อยนะคะเข้ากันมากเลยส่วนอันต่อไปนะคะเป็นขนมถ้วยค่ะเป็นเมนูทานเล่นนะคะที่หอมอร่อยหวานมากๆเลยค่ะแล้วก็จุใจด้วยค่ะกินแล้วสุดยอดมากค่ะเริ่มกันที่ก๋วยเตี๋ยวเรือน้ำตกนะคะเป็นไงคะความรู้สึกเป็นยังไงให้กี่กะโหลกคะรู้สึกดีมากเลยแล้วน้ำซุปครึ่งหนึ่งก็แบบกลมกล่อมก็ตื่นเต้นมากบรรยากาศก็ดีสุดๆไปเลยความรู้สึกหลังจากกินเป็นยังไงบ้างคะให้กี่กะโหลกค่ะความรู้สึกใช่ไหมฮะผมว่าไอ้หนมถ้วยเนี่ยใบเตยมันอร่อยมากเลยฮะมันมีรสชาติเข้มข้นแล้วก็ไอ้ส่วนข้างบนที่มันทำเนี่ยมันนุ่มนวลมากเลยครับผมอยากจะให้สัก11กะโหลกเลยฮะความรู้สึกหลังจากกินเป็นไงบ้างคะอร่อยไหมคะให้กี่กะโหลกคะให้10 กะโหลกไปเลยค่ะอร่อยมากความรู้สึกหลังจากกินมีความรู้สึกยังไงบ้างคะให้กี่กะโหลกคะกลมกล่อมแล้วก็อร่อย ให้10 กะโหลกความรู้สึกหลังจากกินเป็นยังไงบ้างคะให้กี่กะโหลกคะความรู้สึกนะครับผมเกี๊ยวที่นี่มีความกรอบมีความเหลืองทองทอดกรอบสวยงามถ้าให้คะแนนกะโหลกผมให้เลยครับผม10 กะโหลกครับผมจบกันไปแล้วนะคะกับการรีวิวร้านอาหารก๋วยเตี๋ยวเรือพารวยเป็นยังไงกันบ้างคะแน่นอนว่าต้องไปกินกันให้ได้นะคะใช่ค่ะร้านนี้นะคะตั้งอยู่ที่ถนนเสนานิคม1นะคะก็ซอย102ค่ะก็ขับรถมาเรื่อยๆนะคะก็จะเจอแล้วนะคะร้านนี้นะคะคือทุกคนต้องมากินให้ได้นะคะเพราะว่า
มีอาหารที่ทั้งอร่อยสะอาดค่ะ แล้วก็มีหลากหลายอย่างด้วยไม่ใช่แค่ก๋วยเตี๋ยวค่ะ ก็ขอฝากร้านนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกคนด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ